จะมาย้อนระลึกถึงความหลัง 2499 จะเป็นโรงงานทำทองทั้งถนนเลย แหล่งค้าปืนของเมืองไทย มันเป็นร้านที่อยู่ในความทรงจำแล้วก็ในประวัติศาสตร์หลายๆอย่างใหญ่ๆ นุ่มๆเลยนะ ปูนี่เขาใช้แบบปูใหญ่ๆเลยไซส์ใหญ่เกือบจัมโบ้นะฮะคุณดูกุ้งสิครับ สดเด้งเต็มปากเต็มคำจะพาไปว่าอะไรอร่อยอะไรคือซากเก่าๆอะไรน่าเดินตามลงไปดูครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาย้อนระลึกถึงความหลังเก่าๆที่เคยเจอในวัยเด็กซึ่งย่านเนี่ยคือย่านเฉลิมกรุงในสมัยนั้นถ้าใครเคยดูหนังอันธพาลคลองเมือง 2499 มันเกิดขึ้นในย่านนี้ทั้งหมดครับวัยรุ่นสมัยนี้นะเขาเรียกวัยรุ่นยุค 90 ใช่ไหมแต่ลุงเกิด 2499 เพราะฉะนั้นลุงจะขอเรียกตัวเองว่าวัยรุ่นยุค 2499 แล้วเดี๋ยวลุงจะพาไปว่าอะไรอร่อยอะไรน่าเดินอะไรคือซากเก่าๆที่สมัยก่อนลุงยังเกิดทันและลุงได้เดินเห็นเดี๋ยวเราตามลุงไปดูครับข้างหน้าเราคือโรงหนังเฉลิมกรุงเป็นโรงหนังเก่าแก่ในยุคแรกๆเลยตั้งแต่สมัยนั้นดาราพระเอกรุ่นใหญ่ๆไม่ว่าสมบัติเมธานีมิตรชัยบัญชาจะมาเล่นโรงหนังที่นี่ฮะแล้วเดี๋ยวมื้อแรกลุงจะพาไปอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันคือร้านออล็อกยุนเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับถึงแล้วฮะนี่คือร้านออล็อกหยุ่นร้านเนี่ยลุงเคยถ่ายทำคลิปไว้แล้วเมื่อปีที่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้เดี๋ยวเราจะมาย้อนความหลังกันอีกครั้งหนึ่งคือร้านนี้เลยครับเราก็เข้ามาในร้านแล้วซึ่งร้านเนี่ยบอกเลยว่ามีความเป็นรุ่นเก่าแบบเก้าอี้รถไฟอยู่ซึ่งมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงงั้นเดี๋ยวเรามาดูเมนูซึ่งมันมีหลากหลายมากเลยครับร้านออล็อกหยุ่นเนี่ยนะมันเป็นร้านที่อยู่ในความทรงจำแล้วก็ในประวัติศาสตร์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่เป็นที่ที่สรพงษ์ชาตรีหรือดาราหลายๆคนกำเนิดจากร้านนี้เขาเป็นวัยรุ่นในสมัยนั้นมานั่งดื่มกาแฟอะไรกันเป็นแหล่งตรงนี้ซึ่งเราจะเรียกตรงนี้ว่าสมัยก่อนว่าร้านกาแฟเฉลิมกรุงเพราะมันอยู่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงแล้วก็ผู้กำกับแมวมองมาเห็นก็เอาไปเล่นหนังครับเปิดมานี่ก็น่าจะเกือบ100 ปีนะด้วยความที่ลุงเคยคุยแล้วน่าจะตอนนี้เป็นรุ่นที่ 4เดี๋ยวเรารอหางมาแล้วอย่างที่ลุงสั่งนี่ฮะรวมมิตรชุดใหญ่ซึ่งมันมีทั้งเบคอนไส้กรอกกุนเชียงไข่ดาววิธีลุงกินนะถ้าไม่เจ๋งจริงอย่าลอกเลียนแบบเพราะว่ามันบำรุงด้วยไขมันความหวานเยอะแยะไปหมดแต่ลุงชอบอย่างนี้เลยฮะเดี๋ยวเรามากินขนมปังนี่ก่อนนะครับกินขนมปังที่เนี่ยมันสไตล์มันก็ไม่เหมือนที่อื่นซึ่งมันเป็นแบบโบราณเก่าแก่ซึ่งสมัยก่อนที่เขาเรียก coffee shop ในตามโรงแรมซึ่งเดี๋ยวนี้มันคำนี้ไม่มีใครใช้กันแล้วเนยน้ำตาลลุงชอบอร่อยพอลุงไปทำกินเองที่บ้านมันไม่เหมือนน่ะหรือมันเป็นฟิลเขาไม่รู้และอันนี้ที่ใส่เยอะๆนะฮะเพราะอะไรเดี๋ยวดูแล้วกันซึ่งการกินอเมริกันเบรคฟาสต์เนี่ยแล้วมันมีกุ้งเชียงด้วยเนี่ยลุงก็แปลกใจเหมือนกันว่ามันมีวัฒนธรรมมาจากไหนแต่บอกกินแล้วมันอร่อยแต่มันเข้ากันนะมาดูเมนูต่อไปอันนี้เป็นแซนด์วิชแบบทั่วๆไปบ้านๆแต่ที่นี่คือมันบ้านๆจริงๆส่วนอันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าร้านอาหารเช้าไม่ค่อยมีคนทำกันก็เป็นขนมปังชุบไข่ทอด
เป็นไงฮะมื้อเช้าระลึกถึงความหลัง 2499 ที่ร้านนี้เลย มันเป็นตำนานของร้านอาหารเช้าจริงๆลุงแนะนำมากันได้เลยเช้าๆยิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยสบายๆเดี๋ยวมาจอดรถที่ดีโอสยามข้างหลังนะอาหารจานนี้ไม่ใช่มีร้านเดียวร้านเดียวนะฮะเดี๋ยวลุงจะพาไปอีกสัก2-3 ร้านใกล้ๆเนี่ยเดินได้เดี๋ยวลุงขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวลุงพาไปครับออกจากออแล้วอยู่เลี้ยวซ้ายไปนะฮะไปเจอโรงหนังเฉลิมกรุงพอถึงแยกโรงหนังเฉลิมกรุงปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วก็จะเจอร้านที่เราไปเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวลุงบอกอีกทีครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเขาขายหรือยังนะฮะคือเป็นร้านข้าวแกงไฮโซซึ่งบอกเลยว่าชื่อเนี่ยลุงน่าจะเป็นคนตั้งเพราะว่าลุงรีวิวครั้งแรกเกือบ10 ปีที่แล้วก็เป็นร้านข้าวแกงที่เขาใช้วัตถุดิบราคาสูงดีนี่แหละครับอยู่ฝั่งนู้นเลยฮะเขาเรียกคลองหลอดวัดลาดบพิตรนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับริมถนนเราเข้ามานิดเดียวเนี่ย5 เมตรเราก็ถึงแล้วฮะร้านนี้ตอนนี้คือ10 โมงร้านยังไม่เปิดนะฮะร้านเขาจะแค่เริ่มปรุงเริ่มทำเท่านั้นเองร้านเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะกุ้งผัดกระเทียมคุณดูไซส์กุ้งเด็กเห็นไหมไซส์ใหญ่ๆตัวมันเริ่มเลยวันหนึ่งประมาณทั้งหมดกี่เมนูฮะแล้วแต่13 14 15แล้วแต่ค่ะโอเคเวลานี้ก็ยังไม่10 โมงร้านเพิ่งเริ่มทำอาหารยังไม่ครบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงแวะไปกินต้มเลือดหมูก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมากินที่นี่จัดชุดใหญ่กันอีกชุดหนึ่งนะฮะต้มเลือดหมูก็ไม่ยากซอยตรงข้ามนี่เองนี่ฮะเดิมทีเดียวเนี่ยเจ๊ปุกเนี่ยจะขายอยู่ริมวัดสุทัศน์แต่ตอนหลังเทศกิจจัดระเบียบเขาย้ายมาอยู่ในซอยนี้ฮะนี่ฮะเกาเหลาเลือดหมูเจ๊ปุกเนี่ยร้านเนี่ยเป็นร้านเลือดหมูในดวงใจของลุงเลยเวลาลุงอยู่ไกลๆนะลุงขับรถมาเพื่อกินเลือดหมูร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับตอนนี้ร้านจะจัดอย่างสวยงามติดแอร์ติดพัดลมเดี๋ยวเรามาดูเราสั่งอะไรกันครับอย่างลุงกินกันนี่เลยเกาเหลาเลือดหมูพิเศษแล้วก็ใส่เพิ่มจิงจูไฉ่ถ้าใส่เครื่องทุกอย่างเลยก็ใส่ลงไปติ๊กลงไปว่าทุกอย่างถ้าไม่เอาอะไรติ๊กก็จะมีหมูชิ้นหมูสับกระเพาะหัวใจไส้อ่อนเสี่ยงจี้อะไรสั่งได้เลยโอเคนำมาถึงนี่แล้วเราเลยอยากจะเจ๊ปุกตัวจริงครับอาวารีแจ้ไหนมาแล้วสัมภาษณ์กันเลยที่นี่เป็นร้านเลือดหมูร้านเดียวที่ไม่ได้ทำหน้าร้านจะทำในครัววันนึงตอนนี้ขายเป็นไงตอนนี้ตั้งแต่ลุงอ้วนแนะนำก็เลยทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็เลยมากันแวะเวียนกันมาเรื่อยๆข้อสำคัญที่สุดอยากจะถามไอ้จิงจูไฉ่เนี่ยมันเอาแหล่งมาจากไหนเพราะบางทีเนี่ยสวนผักโดยตรงเลยนะฮะเป็นสวนผักโดยตรงจะมีอาเจ้เขาปลูกที่สวนผักเขาจะมาส่งเพราะว่าบางร้านเนี่ยจิงจูไฉ่มันยังไม่มีลุงสั่งแล้วแต่เดี๋ยวขอเข้าไปดูในครัวนิดนึงว่าเขาทำยังไงอะไรยังไงป้าเจ้พาเข้าไปในครัวหน่อยครับหมูเนี่ยมันมีเคล็ดลับอะไรถึงไม่ถึงอร่อยใช้หมูที่ว่าไม่ติดมันค่ะไม่ติดมันแล้วก็จะหมักไข่แล้วก็ใส่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยสูตรเด็ดของที่นี่เลยนะเสี่ยงจี้ก็เป็นเล่อเลยเนี่ยเจ๊ดิบมันเข้ามาดูหน่อยต้องคอยเปลี่ยนน้ำบ่อยๆฮะถ้าหั่นเล็กๆมันก็จะหดก็ไม่น่าแล้วก็พ่อแล้วก็ต้มจนเปื่อยค่ะล้างสะอาดไม่ได้แบบใส่สารกัดขาวอะไรค่ะล้างน้ำเกลือเนี่ยค่ะอย่างที่ไส้อ่อนเนี่ยผมชอบมากเลยที่นี่แล้วก็ต้มจนนิ่มแล้วไม่แข็งไม่เละพอดีอันนี้เป็นน้ำซุปแล้วก็เลือดต้องอุ่นร้อนตลอดนะคะเนี่ยซุปเนี่ยต้องกี่หม้อเนี่ยวันนึง3-4 หม้อ3-4 หม้อแล้วน้ำซุปเนี่ยแล้วก็พริกไทยเราจะคั่วจนหอมที่นี่ใช้วิธีคั่วพริกไทยเป็นเม็ดคั่วเป็นเม็ดเอาความหอมความเผ็ดของตัวเม็ดพริกไทยออกมาเดี๋ยวไปดูไอ้หมูสับหน่อยฮะหมูสับก็จะตีใส่แล้วเดี๋ยวให้เขาตีใส่ให้เรา
มาแล้วครับนี่เลยของโปรดดูดิฮะที่นี่นะใช้เลือดขนาดนี้ใหญ่ๆนุ่มๆเลยนะเลือดหมูที่นี่นะนุ่มไม่มีฟองอากาศเหมือนพุดดิ้งเลือดหมูอีกอย่างหนึ่งคือน้ำซุปนี่ครับลุงบอกเลยว่าเป็นน้ำซุปที่เด็ดระตีสำหรับลุงมันจะหอมแบบเข้าเนื้อนวลมากๆเครื่องในทุกชิ้นที่เนี่ยไม่มีกลิ่นแต่มันจะมีความหอมของพริกไทยที่เขาเอาไปตุ๋นเนี่ยเพียงไส้อ่อนเนี่ยเป็นของลุงชอบจริงๆอันนี้ก็เป็นเสี่ยงจีชิ้นใหญ่ลวกออกมาเรียกว่าบอกเลยว่ากำลังดีกรุบกรอบไม่แข็งลุงแปลกอย่างนะเวลาลุงไปกินที่ไหนถ้าน้ำส้มอย่างเงี้ยลุงชอบใส่เพิ่มมันจะมีรสชาติขึ้นเยอะฮะคือนี่เลยคือน้ำตาลลุงชอบใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ใส่นี่พริกไทยมันก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มที่สุดยอดเลยจากที่มันอร่อยอยู่แล้วหอมอยู่แล้วแต่พอมาเจอน้ำจิ้มสูตรนี้นะเอาอยู่อร่อยครับต่อไปที่เป็นหมูสับไม่ต้องจิ้มเป็นหมูสับที่อร่อยนี่เป็นหมูชิ้นของที่นี่ครับเจ๊แกหมักแบบเบาๆไม่มีใส่สารอะไรเลยนอกจากเป็นพวกน้ำปลาซีอิ๊วอะไรเท่านั้นเองเพราะจะเลือกส่วนหมูที่เน้นที่สุดของเขาครับนุ่มหอมร้านนี้มีทีเด็ดอีกอย่างนี่เขาเรียกใบยาหรือจิงจูฉ่ายทำให้ช่วยลดคอเลสเตอรอลลดไขมันอะไรได้โดยส่วนหนึ่งแล้วที่อื่นส่วนมากจะมีบ้างไม่มีบ้างแต่ของที่เนี่ยดีตลอดเวลาเพราะว่าเขาสั่งจากสวนโดยตรงมาฮะมากินกี่ครั้งก็อร่อยเหมือนเดิมเลือดหมูใจปกโอเคลุงก็พามาอร่อยอีกร้านหนึ่งแล้วร้านเจ๊ปุกเลือดหมูเดี๋ยวลุงจะกลับไปกินข้าวแกงไฮโซอีกร้านหนึ่งที่ตะกี้ยังทำไม่เสร็จปะเดี๋ยวเราไปกันครับตะกี้เรารีบกินแล้วเรารีบมาร้านนี้เพื่อจะมาเห็นการปูผัดพริกเหลืองเห็นพอดีเพิ่งเริ่มต้นความหอมนี่นะบอกเลยนะอยากให้จอนี่รับกลิ่นได้ปูนี่เขาใช้แบบปูใหญ่ๆเลยไซส์ใหญ่เกือบจัมโบ้นะฮะโลนึงก็เรียกว่าน่าจะเกือบ 2,000 ได้ไหมโลนึงใช่ไหมจานหนึ่งมันก็ต้องแบบว่าราคาสมเหตุสมผลของเนื้อปูอันนี้คือพุงปลาช่อนนะคือที่นี่เขาใช้วัตถุดิบที่ดีมากๆพุงหนึ่งรู้สึกจะ200นะพุงปลาช่อนเนี่ยฮะชิ้นนี้ลุงสั่งไปแล้วที่โต๊ะเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกันเลยครับหลังจากที่ลุงนั่งดูเขาทำผัดทอดมาเรียบร้อยแล้วลุงก็สั่งมากินนะครับข้าวแกงร้านเนี่ยถ้าลุงจำไม่ผิดลุงเคยรีวิวในพันทิปครั้งแรกเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วแล้วลุงก็บอกว่าข้าวแกงร้านเนี่ยคือข้าวแกงไฮโซเพราะใช้วัตถุดิบดีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็อร่อยแล้วก็ย่านลูกค้าแถวเนี่ยย่านของคนมีกระตังคือร้านเพชรร้านทองร้านขายปืนในย่านหลังวังบุรพาทั้งนี้ทั้งหมดเป็นโรงงานทำเพชรนะฮะบอกก่อนเลยนะว่าขายดีมากคิวเยอะเลยทุกคนมาจะไม่ได้ทานทุกอย่างนะแล้วก็บอกเลยตอนเนี้ยทางร้านไม่ให้นั่งแต่เพื่อแฟนเพจลุงก็ได้คุยว่าขอนั่งโต๊ะเดียวจัดโต๊ะเดียวให้เห็นกันตรงนี้เดี๋ยวลองมากินกันดูครับอย่างกุ้งจานนี้คุณดูกุ้งสิครับผัดแบบกระเทียมพริกไทยหรือผัดพริกเกลือตัวใหญ่ๆเลยมันสดเด้งเต็มปากเต็มคำไม่กลิ่นหอมของกระเทียมพริกไทยอยู่ในตัวตอนนั้นเองทั้งหมดนะ
อันนี้คือปูผัดพริกจานนี้300ปูที่สดกับเครื่องปรุงที่กินง่ายมันมีความเผ็ดความหอมอยู่ในตัวของมันเองฮะอันนี้ก็คือเป็นปลาราดพริกปลาชิ้นโตๆเลยฮะเห็นไหมก็ทอดได้กรอบมากนะฮะแล้วก็ราดด้วยพริกเนื้อแน่นสดเด้งแล้วอันนี้ก็คือหมูหวานไม่ได้แห้งเหมือนร้านทั่วไปที่เขาผัดแบบแห้งๆอันนี้เป็นหมูหวานที่ลุงชอบแบบนี้นะเพราะว่ามันมีความชุ่มฉ่ำของน้ำอยู่ด้วยจานนี้บอกเลยว่าเจริญอาหารใส่พวกหอมแดงอะไรลงไปผัดตรงไหนหอมจริงๆแล้วเราดูความอลังการของพุงปลา200 บาทต่อ1พุงพร้อมไข่ที่นี่เขาจะคัดสรรที่ตะกี้ที่เห็นหม้อเบลอหมดแล้วนะฮะเป็นต้มยำน้ำใสรสเข้มข้นกลมกล่อมแบบต้มยำคนจีนนะฮะมันจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดในความเผ็ดแต่มันจะจี๊ดจ๊าดในความเปรี้ยวของน้ำซุปเขาแล้วก็ปลาที่สดกับพุงปลาที่บอกเลยว่าโคตรน่ากินเลยในเมื่อผมมาย่านนี้แล้วริมคลองหลอดวัดลาดบพิตรเดี๋ยวขอไปลุยต่อคั่วไก่ป้าเพียรเป็นคั่วไก่ในตำนานซึ่งเลยเข้าไปได้ประมาณ50 เมตรเองครับเดี๋ยวตามลงไปดูครับรอบๆบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเป็นโรงงานทำตัวเรือนโรงงานทำเพชรทำทองต่างๆนานาซึ่งร้านทองคำหรือร้านอะไรที่รับงานตัวเรือนในการทำเพชรทำสร้อยเนี่ยก็จะมาส่งงานที่นี่ด้านบนจะเป็นโรงงานทำทองทั้งถนนเลยโรงงานทำทองแล้วก็เป็นร้านขายปืนลุงถึงบอกว่าย่านเนี่ยมันมีกำลังซื้อสูงเพราะฉะนั้นอาหารมื้อหนึ่งทุกคนรับได้เป็นแหล่งของคนมีเงินจริงๆครับถึงแล้วครับเป้าหมายของลุงอีกร้านหนึ่งที่ลุงจะมานี่คือป้าเพียรนี่เลยครับเป็นไงครับสวัสดีป้าเพียรครับมันเป็นคั่วไก่กระทะทองเหลืองที่ว่าใช้เตาถ่านผัดซึ่งหาไม่ค่อยมีแล้วใช้กระทะทองเหลืองใช้เตาถ่านนี่มันเป็นการครบสูตรของการทำคั่วไก่เลยแล้วป้านี่แกทำมาทั้งหมดกี่ปีป้าตอนนี้ก็48แล้ว48 ปีที่ขายอยู่ตรงนี้นะแล้วเราบอกว่าสุดยอดมากวันนี้ผมขอเป็นคั่วไก่1เส้นบะหมี่กับเส้นใหญ่อย่างละจานนี่อยากถามนิดนึงการคั่วไก่ที่ด้วยทองเหลืองเนี่ยมันต่างกันยังไงต่างกันก็คือความร้อนมันดีกว่ากันอีกอย่างก็มีสุขภาพที่ดีเกี่ยวกับสุขภาพด้วยใช่เพราะมันไม่มีสารไม่มีสารมันเป็นทองเหลืองนะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าทองเหลืองเนี่ยมันจะไม่มีสารเคลือบที่แปลกปลอมหลุดออกมาเคล็ดลับผัดยังไงถึงให้อร่อยเนี่ยก็ผัดเตาถ่านแล้วก็ผัดให้เกรียมอ๋อใช่คั่วมันต้องเกรียมใช่ก็ใส่ใจไปเยอะๆเกรียมแต่ห้ามไหม้ไม่ห้ามไหม้ใช่ไหมถึงบอกเลยว่าถ้าจะมาทานคั่วไก่ป้าเพียรต้องใจเย็นๆมาแล้วครับตามที่สั่งไว้เลยบะหมี่ซึ่งบอกเลยว่าบะหมี่คั่วไก่เนี่ยบางร้านดังๆเขาจะไม่ยอมคั่วเพราะว่าการคั่วด้วยบะหมี่เนี่ยเขาจะทำให้ติดกระทะเสียเวลาเขาจะไม่ยอมทำแต่ที่นี่มีนะบะหมี่คั่วไก่อันนี้ก็เส้นใหญ่คั่วไก่แต่ที่นี่พิเศษคือลุงสั่งเป็นคั่วรวมมันก็จะมีไก่มีปลาหมึกกรอบแล้วก็มีหมูแดงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกากหมูแต่ก่อนได้ลุงมากินแล้วเขาให้ไม่อั้นพอลุงให้ไม่อั้นนะแฟนเพจมาถล่มจนเขาไม่มีขายเลยต้องขอให้เป็นพอประมาณนะกรุบๆเลยอย่างป้าเพียรตะกี้คุยแล้วเขาบอกว่ากากหมูนี่เขาใช้มันเปรี้ยวอย่างดีนะก็ลองมากินกันดูมันได้ความหอมกลิ่นกระทะของกระทะทองเหลืองไม่มีเศษก้นกระทะไม่มีส่วนอันนี้ก็คือบะหมี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เตาถ่านทำผัดมันจะมีความหอมของกลิ่นธรรมชาติบางอย่างบางคนก็บอกว่ากลิ่นคั่วกระทะกลิ่นกระทะนี่คือต้องเป็นแบบนี้ครับคั่วได้ดีมากบะหมี่คั่วได้ไม่เละแห้งนี่ก็เป็นร้านอร่อยอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในย่านนี้เรียกว่าพิโก2499พามากินหรือว่าการนี้ลุงแนะนำและต้องมาให้ได้อร่อยจริงๆครับมีอีกร้านหนึ่งตะกี้เนี่ยมันเป็นร้านราดหน้าซึ่งเป็นร้านเก่าแก่
ขายดี 2 ชั่วโมงหมด ลุงก็ลืมดูเวลาไปนิดนึง พอลุงสั่งตรงนี้เสร็จลุงก็รีบเดินไปที่ร้านปรากฏคิวหมดแล้ว เราก็เลยบอกว่าขอเถอะสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้ให้แฟนเพจทางร้านก็ยินยอมให้ลง1 จาน แล้วเราก็จะไปดูกันว่าราดหน้าที่มันขายแค่ 2 ชั่วโมงหมดเป็นยังไง เราไปดูกันครับ อันนี้เรียบร้อยเราไปกัน โอเคถึงแล้วราดหน้าที่นี่อย่างเห็นเต็มหม้ออย่างนี้เต็มสถานีหมดแล้วนะฮะตอนนี้ไม่มีคิวแล้วพี่ครับวันหนึ่งเริ่มขายกี่โมงครับ 2 โมงกว่า 8 โมงเช้า ใช่8 โมงกว่า โอเควันหนึ่งนี่เยอะไหม ไม่เยอะครับมันใช้เวลา ใช้เวลา เคลียร์ลูกค้าเสร็จแต่ละเจ้าครับนานอยู่ 11 โมงก็ไม่ได้กิน ส่วนน้อยมาก ส่วนน้อยไม่ได้กิน 11 โมงไม่ได้กินแถวนี้เขาจะเรียกราดหน้าอะไร ถ้าหน้าริมคลองครับ ราดหน้าริมคลองจะต้องมีการจองคิวกันล่วงหน้า หรือโทรมาสั่งไว้ล่วงหน้าถึงจะได้กินนะร้านนี้มีแค่ 2 เมนูเท่านั้นนะมีผัดซีอิ๊วกับราดหน้าเท่านั้นแล้ววันนี้ลุงได้กินราดหน้า ผัดซีอิ๊วด้วยไหม ได้อย่างละจานโอเค เจ้าของใจดีให้ลุงได้ผัดซีอิ๊วกับราดหน้าอีก1 จานโอเค เดี๋ยวรอที่โต๊ะเลยมาอันนี้ได้แล้วฮะลุงวันนี้ลุงก็เลือกเป็นหมี่กรอบ ซึ่งบอกเลยเป็นของชอบเป็นราดหน้า ที่กลมกล่อมสไตล์โบราณนิดนึงเพราะว่ามันมีความหวานแต่ไม่มากนะฮะหมูมันนุ่มนะไม่เละมันมีกลิ่นของความเป็นธรรมชาติที่อยู่ในตัวเองสมคำเล่าเลยเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเรามาดูเส้นกันก่อนเส้นเหนียวมีหอมกลิ่นกระทะผมชอบนะดูเนี่ยเขาผัดที่เส้นจะไม่ขาววอกนะฮะมันจะเป็นผัดจนเกรียมผัดจนใช้เวลาผัดนานอย่างที่ตะกี้คุยกับคนขายว่าแล้วเขาผัดเส้นเนี่ยไม่ใช่ว่าลงไปผัดร้อนขึ้นมาไม่ใช่เขาจะคั่วอยู่ในกระทะนานพอสมควรงั้นถึงบอกว่าเขาจะกินเวลานานในการทำราดหน้าใส่ใจในการทำมากเรามากินหมูเขาหมูเนี่ยพอมาผัดแห้ง มันมีความรู้สึกมีรสชาติมากกว่าตอนที่ทำเป็นราดหน้าเพราะมันไม่ได้ต้มหายไปกับน้ำรสชาติที่จะหมูมันจะเข้มข้นขึ้นมาครับก็บอกเลยว่าร้านเนี้ยเป็นลิสต์ร้านอีกร้านหนึ่งของนักกินที่ควรมาลองถ้ามาจากเส้นนี้ก็คืออย่างที่บอกคือเริ่มจากข้าวแกงไฮโซคั่วไก่ป้าเพียรแล้วก็นี่เลยครับร้านราดหน้าริมคลองก็ให้เวลาสัก10 โมงกำลังดีนะฮะแต่ราดหน้าร้านนี้เขาบอกเขาเปิด8 โมงเช้าก็ลองมาตอนเช้าดูแล้วกันช่วงเช้านี่ก็กินมาหลายร้านแล้วนี่ลุงบอกแล้วตั้งแต่ตอนเปิดคลิปว่าลุงจะมาเดินเที่ยวในแหล่งของสมัยก่อนที่ใครเคยดูหนังอันธพาลคลองเมือง 2499 ก็จะไปดูว่าตอนนี้มีร้านไหนบ้างที่อยู่จากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินย่านบ้านหม้อแล้วก็ไปดูตรงแหล่งค้าปืนของเมืองไทยเลยแล้วก็จะไปอีกร้านหนึ่งคือร้านไนติงเกลซึ่งบอกเลยร้านนี้เก่าแก่มากตั้งแต่เลยยุค 2499 มาอีกนะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันซึ่งมันอยู่ในย่านนี้ทั้งหมดไปเดี๋ยวตามลงไปดูกันครับพอเราออกมาจากร้านราดหน้าเราก็จะเจอทางย่านเนี้ยร้านพวกเนี้ยคือจะจำหน่ายพวกเครื่องแบบเครื่องอะไรต่างๆนานาทั้งถนนเลยแล้วก็ใครงานมีถ้วยรางวัลก็มาทำกันย่านนี้นะพอเราเดินมาถึงตรงนี้4 แยกเฉลิมกรุงตรงข้ามโรงหนังเฉลิมกรุงเรือไปเห็นร้านเนี่ยร้านขายวิทยุสื่อสารร้านเนี่ยบอกเลยสมัยก่อนลุงเล่นเครื่องแดงนะแล้วก็เครื่องดำบ้างแต่ว่าสอบไม่ได้เพราะตอนนั้นเลิกเลยเล่นแต่เครื่องแดงเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับเริ่มสมัยตอนที่เล่นวอแดงนะลุงจะมาใช้ที่เนี่ยเพราะว่าเขาจะมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างในวงการวิทยุสื่อสารเครื่องแดงหรือเครื่องดำแล้วแต่ทั่วประเทศเขาจะมาเนี่ยซึ่งสโลแกนของเขาบอกอะไรกวางพูดได้ใช่ไหมนั่นแหละคือเจ้าของร้านคือคุณกวางมีทุกอย่างเลยนะฮะค่ะใช่ค่ะเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารแล้วก็เกี่ยวกับกู้ภัยกู้ชีพ กู้ภัยกู้ชีพวิทยุสื่อสารเครื่องมือ
มีทุกอย่างเลยเห็นไหมฮะไฟแวบไฟแดงไฟเขียวถือว่าเป็นร้านอันดับต้นๆในเรื่อง Security หมายถึงอุปกรณ์แต่ใช้ใน Security นะฮะแล้วถ้าเกิดแฟนเพจลงนะอยากเล่นวอลซึ่งสมัยก่อนไลน์เลยแอปพลิเคชันไม่มีแต่วอลแดงวอล1วอล2เรียกกันสนุกสนานเลยใครมาก็สนใจมาหามาปรึกษากับทางร้านเขาได้แหละโอเคขอบคุณมากครับข้อมูลไปเดี๋ยวเดินต่อไปลุยย่าน 2499 อันธพาลคลองเมืองกันไปครับสมัยก่อนตรงเนี้ยนะฮะเป็นกองบัญชาการตำรวจจราจรกลางคำว่าจราจรกลางหมายถึงว่าจะควบคุมการจราจรกลางของในกทมทั้งหมดอันนี้คือสำนักงานตำรวจจราจรกลางแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นนครบาลไปแล้วนะฮะแล้วเราเดินไปนิดเดียวจะถึงแล้วห้างไนติงเกลครับพอเราเดินมาเรื่อยๆนะตรงเนี้ยทำให้ระลึกถึงความหลังในวัยเด็กของลุงนะฮะมาเดินตรงนี้คือเป็นห้างสรรพสินค้าที่เก่าแก่ที่สุดห้างหนึ่งใช้ชื่อว่าห้างไนติงเกลฮะเป็นห้างที่เก่าแก่มากๆในยุคนั้นเขาจะเป็นเอเย่นในการสั่งไม้เทนนิสเครื่องกีฬาต่างๆนานาซึ่งมาทำอยู่ตรงนี้ฮะเราก็ยังมีร่องรอยของความเป็นแอนทิกอยู่นิดๆอย่างเช่นอันเนี้ยตู้โชว์โบราณซึ่งสมัยก่อนเขาโชว์กันอย่างนี้จริงๆแล้วเอาหุ่นเนี้ยมาใส่กันอย่างเงี้ยนี่คือต้นตำรับของการโชว์ต่างๆในห้างเลยนะย่านเนี่ยเป็นร้านขายปืนทั้งหมดเป็นปืนที่ถูกกฎหมายเดี๋ยวลุงจะเข้าไปเดินไปข้างในที่เขาเรียกกันว่าบ้านหม้อซีโอสยามเดินเย็นๆสบายๆมีอะไรเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ